นี่คือเซินเจิ้นเมืองชายฝั่งที่เป็นหนึ่งในจุดหมายยอดฮิตของนักท่องเที่ยวจีนแต่ในช่วงวันหยุดยาวโกลเด้นวีคหรือว่าวันแรงงานที่นี่จะไม่ใช่แค่เต็มแต่มันเต็มจนแทบจะล้นผู้คนมากมายจนแทบจะนับไม่ถ้วนไม่ว่าจะทุกหาดทุกถนนทุกมุมเมืองจะถูกกลืนไปด้วยทะเลมนุษย์แม้จะดูเบียดเสียดขนาดนี้ผู้คนก็ยังดูมีความสุขกับการพักผ่อนและทำกิจกรรมต่างๆที่สำคัญนั้นยังสร้างรายได้มหาศาลให้กับร้านค้าและธุรกิจท้องถิ่นอีกด้วย